เห็นรูป เห็นนาม อันเกิดจากการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา เห็นอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องหนึ่งที่ลึกซึ้งแต่สำคัญมากในการปฏิบัติธรรม นั่นคือ สภาวะการแยกรูปนาม ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นได้จริง เมื่อเราปฏิบัติตามคำสอนของพุทธะอย่างถูกต้องคำว่ารูปในพระพุทธศาสนา หมายถึงส่วนที่เป็นวัตถุ ร่างกาย สิ่งที่จับต้องได้ ส่วนนามหมายถึงจิตใจ ความรู้สึก ความคิด ความจำ การปรุงแต่งต่างๆ ปกติในชีวิตประจำวัน เราจะรู้สึกว่าเราคือร่างกายนี้ และเราคือความคิดความรู้สึกนี้ เมื่อโกรธเราพูดว่าฉันโกรธ เมื่อปวดเราพูดว่าฉันปวด เมื่อดีใจเราพูดว่าฉันมีความสุข แต่เมื่อปฏิบัติธรรมจนจิตเริ่มตั้งมั่น มีสติรู้กายรู้ใจชัดเจน จะเริ่มเห็นว่า ความปวดก็ส่วนหนึ่ง ร่างกายก็ส่วนหนึ่ง ความคิดเกี่ยวกับความปวดก็อีกส่วนหนึ่ง มันไม่ใช่เรา แต่เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วดับไป นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการแยกรูปนาม ทำไมต้องแยกรูปนาม เพราะหัวใจของพระพุทธศาสนา คือการเห็นความจริงของชีวิตตามหลัก คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อเรายังไม่แยกรูปนาม เราจะยึดว่านี่คือเรา เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายหรือจิตใจ เราจึงทุกข์ทันที แต่เมื่อเห็นว่า ร่างกายเป็นเพียงรูป ความคิดเป็นเพียงนาม ความรู้สึกเป็นเพียงสภาวะหนึ่ง จิตจะเริ่มคลายการยึดถือ ตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน สมมุติว่าเรานั่งสมาธิแล้วเกิดอาการปวดขา ก่อนปฏิบัติธรรม เราจะคิดว่าฉันทนไม่ไหว ใจเริ่มหงุดหงิด ความทุกข์เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราฝึกสติอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มเห็นว่า มีความรู้สึกปวดเกิดขึ้นที่ขา นี่คือรูปและเวทนา มีความคิดไม่อยากปวดเกิดขึ้น นี่คือนาม มีอารมณ์หงุดหงิดตามมา นี่ก็นาม ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ไม่ได้มีตัวเราอยู่ตรงกลางจริงๆ เมื่อเห็นเช่นนี้ ความปวดอาจยังมีอยู่ แต่ความทุกข์ใจจะลดลงอย่างชัดเจน อธิบายด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ในทางประสาทวิทยา สมองมีส่วนที่รับรู้ความเจ็บปวด และมีอีกส่วนหนึ่งที่ตีความว่าอันตรายหรือแย่มาก งานวิจัยพบว่า ผู้ที่ฝึกสติเป็นประจำ สามารถรับรู้ความเจ็บปวดได้ แต่สมองส่วนที่สร้างความทุกข์ทางอารมณ์จะทำงานน้อยลง พูดง่ายๆก็คือ ความเจ็บยังมี แต่ความทุกข์ลดลง นี่สอดคล้องกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนทั่วไปเหมือนถูกยิงด้วยลูกศร2 ดอก ดอกแรกคือความเจ็บทางกาย ดอกที่2คือความทุกข์ทางใจที่เราสร้างขึ้นเอง การแยกรูปนามคือการหยุดลูกศรดอกที่2 สภาวะการแยกรูปนามเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจากการฝึกสติอย่างต่อเนื่อง เช่น การเจริญสติปัฏฐานตามหลัก 1. รู้กายตามความเป็นจริง 2. รู้เวทนาคือสุข ทุกข์ เฉยๆ 3. รู้จิตที่กำลังเป็นอยู่ 4. รู้ธรรมหรือสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในใจตามเหตุปัจจัย เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ จิตจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างละเอียด ลมหายใจเข้าเกิดขึ้น ลมหายใจออกดับไป ความคิดหนึ่งเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป อารมณ์หนึ่งเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป การเห็นการเกิดดับซ้ำๆทำให้จิตค่อยๆถอนความเห็นผิดว่า นี่คือตัวเรา เมื่อแยกรูปนามได้จะเกิดอะไรขึ้น 1. ความกลัวลดลง 2. ความโกรธอ่อนกำลังลง 3. ความยึดติดในคำชมคำตำหนิน้อยลง 4. ใจสงบและมั่นคงมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างเป็นเพียงกระแสของเหตุและปัจจัย แม้แต่ความคิดว่าฉันกำลังปฏิบัติธรรมดีมาก ก็เป็นเพียงนามที่เกิดขึ้นแล้วดับไป แต่ต้องระวัง
การแยกรูปนามไม่ใช่การคิดเอาเองไม่ใช่การท่องจำว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เราแต่เป็นการเห็นจริงด้วยประสบการณ์ตรงเหมือนคนอ่านตำราเรื่องรสหวานกับคนที่ได้ชิมน้ำผึ้งเองความเข้าใจย่อมต่างกันอย่างสิ้นเชิงคำถามสำคัญคือเราจะอยู่กับชีวิตที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงโดยยังยึดทุกอย่างเป็นว่าเราต่อไปหรือไม่หรือเราจะลองฝึกสติวันละเล็กวันละน้อยเพื่อเปิดประตูสู่ความจริงที่ลึกซึ้งกว่าพระพุทธเจ้ามิได้สอนให้เราเชื่อแต่สอนให้เราลองปฏิบัติแล้วพิสูจน์ด้วยตนเองเชิญชวนสู่การปฏิบัติลองเริ่มจากง่ายๆวันนี้ขณะนั่งฟังอยู่ลองรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเมื่อมีความคิดเกิดขึ้นเพียงรู้ว่าคิดแล้วกลับมาที่ลมหายใจไม่ต้องห้ามไม่ต้องผลักไม่ต้องไซไม่ต้องดึงไว้ทำเช่นนี้ทุกวันจิตจะค่อยๆเห็นรูปเป็นรูปเห็นนามเป็นนามวันหนึ่งความยึดมั่นจะคลายลงอย่างที่คุณเองก็อาจคาดไม่ถึงและเมื่อถึงวันนั้นคุณจะเข้าใจด้วยหัวใจของคุณเองว่าคำว่าอนัตตาไม่ใช่ทฤษฎีแต่เป็นความจริงที่ปลดปล่อยชีวิตให้เป็นอิสระขอให้ทุกท่านค่อยๆก้าวเดินบนเส้นทางนี้ด้วยความเพียรด้วยสติและด้วยปัญญาเจริญในธรรมทุกท่านสาธุ